ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าล้วนมีความแตกต่างกันตั้งแต่การก่อกำเนิดไปจนถึงองค์ประกอบทางเคมีและสภาพอากาศการค้นพบดวงดาวในจักรวาลอันกว้างใหญ่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้มนุษย์ได้ศึกษาและทำความเข้าใจเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะเรื่องแปลกๆที่ไม่อาจพบเห็นได้บนโลกของเราดังเช่นเรื่องของฝนบนโลกใบนี้ที่มนุษย์เราอาศัยอยู่ฝนมีที่มาจากไอน้ำแต่สำหรับดาวเคราะห์อื่นๆกลับมีฝนที่แปลกประหลาดและน่าตื่นเต้นมากมายคลิปนี้อับดุลไฮทูบขอนำเสนอ7ดวงดาวที่มีฝนตกแต่ทว่าสิ่งที่ตกลงมากลับไม่ใช่น้ำเป็นการค้นพบที่เปิดโลกใหม่ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศอันหลากหลายของดวงดาวในจักรวาลไปติดตามกันครับ 1. ฝนกรดกัมมันถันเข้มข้นสูงสุดในระบบสุริยะบนดาวศุกร์ระดับ pH คือการระบุค่าความเป็นกรดของสารละลายโดยทั่วไปจะมีค่าระหว่าง0ถึง14โดย0คือมีค่าความเป็นกรดสูงและ14คือเบสหรือค่าความเป็นด่างที่สูงที่สุดซึ่งทั้งสองค่านั้นเป็นอันตรายมีฤทธิ์กัดกร่อนและเป็นพิษส่วน7คือมีค่าเป็นกลางไม่มีความเป็นทั้งกรดหรือด่างตัวอย่างเช่นน้ำบริสุทธิ์หรือเลือดบนโลกของเราน้ำฝนที่ตกลงมามักมีสภาพเป็นกรดเล็กน้อยโดยมีค่า pH อยู่ระหว่าง5ถึง 5.5 และแม้จะมีมลภาวะในชั้นบรรยากาศที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ค่าความเป็นกรดจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยจะมีค่า pH ประมาณ4ซึ่งพอๆกับค่าความเป็นกรดของน้ำมะเขือเทศหรือเบียร์หรือหากมีภูเขาไฟระเบิดก็อาจจะเกิดฝนกรดที่มีค่า pH อยู่ที่2ซึ่งใกล้เคียงกับน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูบนดาวศุกร์ดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2มีฝนที่ได้รับการบันทึกว่ามีความเป็นกรดมากที่สุดในระบบสุริยะนั่นคือฝนที่ประกอบไปด้วยกรดซัลฟิวริกหรือกรดกัมมันถันที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงมีค่า pH ประมาณ -1.2 เท่านั้นอย่างไรก็ตามเพราะอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยของดาวศุกร์อยู่ที่ประมาณ473องศาเซลเซียสขณะที่กรดซัลฟิวริกจะระเหยที่300องศาเซลเซียสทำให้พายุฝนบนดาวศุกร์ไม่มีผลทำลายพื้นผิวของดาวศุกร์แต่อย่างใด 2. ฝนเพชรบนดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนเมื่อกว่า30ปีก่อนยานสำรวจอวกาศ Voyager 2 ได้ส่งข้อมูลจากดาวยูเรนัสและเนปจูนกลับมายังโลกได้สำเร็จแต่นั่นกลับเป็นครั้งสุดท้ายเพราะตั้งแต่นั้นมานักดาราศาสตร์สามารถทำความเข้าใจดวงดาวทั้ง2ดวงนี้ได้โดยการศึกษาผ่านกล้องโทรทัศน์เท่านั้นและเมื่อข้อมูลมีน้อยทำให้ส่วนมากต้องอาศัยการจำลองทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาซึ่งผลลัพธ์จากการศึกษาเรื่องสภาพภูมิอากาศทำให้พบว่าบนดาวเคราะห์ทั้ง2ดวงนี้อาจมีฝนตกลงมาเป็นเพชรมีการตั้งสมมติฐานว่าชั้นในสุดของดาวเนปจูนและยูเรนัสมีอุณหภูมิราว 6,761 องศาเซลเซียสและมีความดันมากกว่าชั้นบรรยากาศโลกถึง6ล้านเท่าซึ่งสภาพแวดล้อมเช่นนี้รุนแรงมากพอที่จะบีบอัดโมเลกุลของคาร์บอนที่แยกตัวออกมาจากก๊าซมีเทนที่มีอยู่มากในชั้นบรรยากาศให้กลายเป็นผลึกคล้ายเพชรซึ่งจะเกิดวนเป็นวัฏจักรเหมือนการเกิดฝนจึงเรียกว่าฝนเพชรมีการทำการทดลองในห้องแลบเพื่อพิสูจน์สมมติฐานดังกล่าวซึ่งพบว่าเมื่อใช้ลำแสงเลเซอร์เพื่อสร้างอุณหภูมิและความดันที่คล้ายคลึงกับดาวภายในยูเรนัสและดาวเนปจูนแล้วยิงใส่พลาสติกชนิดที่มีองค์ประกอบทางเคมีใกล้เคียงกับดาวทั้งสองพบว่าสามารถสร้างเพชรขนาดนาโนขึ้นมาได้ซึ่งเป็นขนาดเล็กเกินกว่าจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่บนดาวเคราะห์ทั้งสองมีความดันและอุณหภูมิรุนแรงมากกว่าที่จำลองขึ้นมาในห้องทดลองดังนั้นฝนเพชรน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าผลการทดลองเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบนดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนมีฝนตกเป็นเพชรอย่างแน่นอน 3. ฝนมีเทนบนดวงจันทร์ไททันดวงจันทร์ไททันเป็นดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีองค์ประกอบทางเคมีในชั้นบรรยากาศส่วนใหญ่เป็นก๊าซไนโตรเจนและปราศจากออกซิเจนพร้อมทั้งมีทะเลที่ประกอบไปด้วยมีเทนเหลวบริสุทธิ์ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตแฝงตัวอยู่โลกของเรามีวัฏจักรของน้ำเป็นบ่อเกิดแห่งฝนดวงจันทร์ไททันก็มีเช่นกันแต่เปลี่ยนจากน้ำเป็นมีเทนภารกิจแคสซินีฮอยเกนส์ภารกิจสำรวจความลับของดาวเสาร์และระบบของมันมานานกว่า20ปีเผยข้อมูลว่าบนไททันมีอุณหภูมิหนาวเย็นเหมาะสมสำหรับทำให้ก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศหนาก่อตัวเป็นก้อนเมฆและเกิดฝนตกเป็นเม็ดฝนมีเทน
ที่เติมเต็มพื้นผิวจนกลายเป็นทะเลมีเทนขนาดใหญ่อันเป็นสถานที่ที่กำลังจะมีการสำรวจอย่างใกล้ชิดเพิ่มเติมในภารกิจที่ชื่อว่า Dragonfly โดยส่งโรเตอร์คราฟต์ที่มีลักษณะคล้ายกับโดรนที่เราใช้กันบนโลกไปยังไททันเพื่อไขปริศนาต่างๆรวมถึงตรวจสอบว่ามีเทนเหลวทำหน้าที่เป็นสารตั้งต้นสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นได้หรือไม่ 4. ฝนหินบนดาว K2 141b โดยทั่วไปดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์จะได้รับความร้อนมากกว่าดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปเช่นดาวพุธและดาวศุกร์ในระบบสุริยะจะได้รับความร้อนมากกว่าโลกของเราแต่ทว่าในระบบสุริยะบางระบบมีดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่มากกว่าดาวพุธเสียอีกซึ่งดาวเคราะห์เหล่านี้มีชื่อเรียกกันว่าดาวเคราะห์ลาวานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบนพื้นผิวทั้งหมดหรือบางส่วนของมันถูกปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรแมกมาหลอมเหลว K2 141b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงหนึ่งที่น่าพิศวงโดยด้านหนึ่งของดวงดาวเป็นน้ำแข็งมีอุณหภูมิประมาณ-200 องศาเซลเซียสขณะที่อีกด้านหนึ่งได้รับความร้อนอันแผดเผาที่ราว 3,000 องศาเซลเซียสจนเกิดเป็นมหาสมุทรลาวาที่ลึกราว100 กิโลเมตรและทำให้หินระเหยกลายเป็นไอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศก่อตัวเป็นเมฆก่อนจะถูกลมแรงพัดพาไปสู่อีกฝั่งที่หนาวเย็นและเกิดการตกตะกอนเป็นฝนร่วงสู่พื้นผิวและมหาสมุทรแมกมาที่จะไหลกลับไปยังด้านร้อนจากนั้นหินก็จะระเหยอีกครั้งเป็นวัฏจักรตามปกติเหมือนวัฏจักรน้ำบนโลกแต่ไม่เสถียรเท่าโลกของเราโลกและดาวเคราะห์หินอื่นๆในระบบสุริยะของเราก็เคยเป็นโลกลาวามาก่อนเช่นกันเมื่อพวกมันเริ่มก่อตัวครั้งแรกเมื่อหลายพันล้านปีก่อนแต่แล้วพวกมันก็ค่อยๆเย็นลงและกลายเป็นโลกหินอย่างโลกของเราซึ่งดาวเคราะห์ลาวาช่วยทำให้เราได้เห็นและเข้าใจตัวอย่างวิวัฒนาการดาวเคราะห์ที่หาดูได้ยาก 5. เมฆฝนทับทิมและไพลินบนดาว HAT P7b HAT P7b เป็นดาวก๊าซยักษ์นอกระบบสุริยะที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัส 40% เคลื่อนที่โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา 50%ซึ่งมีรายงานถึงสภาพอากาศระบุว่าเมฆบนดาวดวงนี้มีองค์ประกอบของคอรันดัมซึ่งเป็นแร่สำคัญที่นำมาทำเป็นอัญมณีล้ำค่าอย่างทับทิมและไพลินโดยนักวิทยาศาสตร์เผยว่าหากเรามองเห็นเมฆเหล่านี้ได้พวกมันจะเปล่งประกายสวยงามตระการตาดาวเคราะห์ดวงนี้หันด้านหนึ่งเข้าหาดาวฤกษ์แม่ของมันเสมอทำให้มีฝั่งที่สว่างและมืดมิดอย่างถาวรซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าฝนอัญมณีจะก่อตัวในด้านมืดที่หนาวเย็นและจะระเหยเป็นไออย่างรวดเร็วในด้านที่สว่างโดยเหล่าเมฆอัญมณีมหาศาลจะถูกกระแสลมที่รุนแรงพัดพาให้เคลื่อนตัวไปทั่วดาวเคราะห์ทำให้น่าเสียดายที่แร่อัญมณีไม่มีโอกาสได้ร่วงโปรยปลายเหมือนกับสายฝนเพราะเมื่อพวกมันถูกกระแสลมอันทรงพลังพัดไปด้านสว่างที่มีอุณหภูมิสูงถึง 1,926.67 องศาเซลเซียสก็จะระเหยกลายเป็นไอไปอย่างรวดเร็วก่อนจะไปควบแน่นเป็นเมฆอัญมณีในด้านมืดวนเวียนเช่นนี้เป็นวัฏจักร 6. ฝนเหล็กบนดาว WASP 76b WASP 76b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบประเภทดาวพฤหัสบดีร้อนหรือ Hot Jupiter มีระยะห่างจากโลกของเรา640ปีแสงโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ในระยะที่ใกล้กว่าระยะทางระหว่างดาวพุธกับดวงอาทิตย์ส่งผลให้มันมีสภาพอากาศสุดขั้วและฝนตกเป็นเหล็กการที่ WASP 76b อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ส่งผลให้ด้านหนึ่งหันหน้าไปทางแสงตลอดเวลาจนทำให้มีอุณหภูมิสูงกว่า 2,400 องศาเซลเซียสซึ่งร้อนพอที่จะทำให้โลหะกลายเป็นไอแต่ทว่าไอเหล็กเหล่านั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ก่อตัวเป็นเมฆหรือเกิดเป็นฝนตกในด้านร้อนแต่เมื่อศึกษาเพิ่มเติมทำให้พบว่าไอเหล็กส่วนหนึ่งถูกพัดไปด้านมืดเพราะการหมุนรอบตัวเองของดวงดาวและจากกระแสลมโดยเหล็กที่ระเหยเป็นไอในด้านกลางวันจะเคลื่อนที่ด้วยลมพัดไปควบแน่นเป็นเมฆฝนของเหล็กหลอมเหลวในด้านกลางคืนอันที่เย็นกว่าด้วยอุณหภูมิ 1,500 องศาเซลเซียสทำให้หยดเหล็กหลอมเหลวร่วงโปรยลงมาการค้นพบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพคร่าวๆว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนี้ดำรงอยู่อย่างไรซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากดาวดวงอื่นในระบบสุริยะของเรานอกจากนี้ยังทำให้เข้าใจธรรมชาติของการก่อตัวของเมฆฝนในสภาพอากาศที่แปลกประหลาดรุนแรงอีกด้วย 7. ฝนแก้วบนดาว HD 189733b
HD 189733b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะประเภทดาวพฤหัสบดีร้อนอีกดวงที่มีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดีของระบบสุริยะของเราอยู่ห่างจากโลกไประยะทาง 64 ปีแสงและกำลังโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ในระยะประชิดซึ่งใกล้มากกว่าระยะทางระหว่างดาวพุธกับดวงอาทิตย์ถึง 13 เท่าทำให้สามารถโคจรรอบดาวฤกษ์ภายในเวลาเพียง 2 วันขณะที่โลกใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานถึง 1 ปีเนื่องจากมันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ทำให้มีอุณหภูมิร้อนจัดรวมทั้งมีสภาพอากาศที่เลวร้ายมีลมพัดแรงด้วยความเร็ว 8,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีอุณหภูมิสูงถึง 930 องศาเซลเซียสซึ่งร้อนมากจนแร่ซิลิเกตละลายกลายเป็นเม็ดฝนของแก้วหลอมเหลวนอกจากนี้ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบนี้ประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ออกซิเจนน้ำและไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เรารู้จักกันในชื่อของก๊าซไข่เน่านั่นหมายความว่า HD 189733b ส่งกลิ่นเหมือนไข่เน่าตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลาในจักรวาล